สวัสดีค่ะทุกคน Sunlight Studio by เอมมาแล้วค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือแมมมิลาเรียขนแกะนะคะและอีกต้นหนึ่งก็คือแมมมิลาเรียขนแมวนั่นเองค่ะซึ่งเอ็มจะนำทั้งสองต้นนี้มาผสมเกสรเพื่อที่จะทำให้เขาออกลูกมาเป็นลูกผสมระหว่างขนแกะกับขนแมวนะคะมีวิธีการผสมเกสรอย่างไรให้ติดทุกฝักแล้วก็มงลงไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องมาทำความรู้จักกับเกสรดอกไม้กันก่อนเลยในหนึ่งดอกจะมีเกสรตัวเมียอยู่1อันเท่านั้นอยู่ตรงกลางที่เป็นรูปดอกไม้อันนี้นะคะแล้วก็รายล้อมไปด้วยเกสรตัวผู้ค่ะซึ่งเราก็จะต้องนำเกสรตัวผู้จากต้นหนึ่งไปใส่เกสรตัวเมียของอีกต้นหนึ่งค่ะและมักจะมีคำถามว่าหากต้นหนึ่งออกดอกมากกว่า1ดอกสามารถที่จะผสมเกสรกันเองได้ไหมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะติดฝักได้ยากมากเขาจึงนิยมผสมข้ามต้นมากกว่าค่ะไงแล้วเอ็มแนะนำให้เพื่อนๆหา2ต้นที่เขาออกดอกพร้อมๆกันมาลองผสมเกสรกันดูค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะเอ็มจะใช้ฟอร์เซปอันเล็กๆปากแหลมๆแบบนี้เข้าไปคลีบเกสรตัวผู้ให้ออกมาเป็นกลุ่มเยอะๆเลยเพื่อที่จะได้ละอองเขาออกมาแล้วนำมาป้ายที่เกสรตัวเมียได้อย่างง่ายๆแบบนี้เลยนะคะใช้ละอองเกสรตัวผู้ป้ายให้ทั่วกับเกสรตัวเมียเลยแล้วก็เน้นบริเวณตรงกลางนะคะเพื่อที่จะได้ใกล้กับท่อที่ส่งเข้าไปยังรังไข่ให้มากที่สุดค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีฟอร์เซปนะคะก็สามารถใช้ผู้กันปลายแหลมแบบนี้ได้ค่ะวิธีก็คือนำผู้กันนะคะปั่นไปที่ละอองเกสรตัวผู้ค่ะให้ติดผู้กันออกมาได้มากที่สุดเลยนะอย่างเงี้ยที่เป็นเม็ดเล็กๆนะคะถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะเราก็สามารถนำไปป้ายที่เกสรตัวเมียได้เหมือนกันนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะเป็นการฝึกสมาธิแล้วก็รีแลกซ์ได้ด้วยค่ะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเอ็มชอบใช้ฟอร์เซปในการผสมเกสรมากกว่าเนื่องจากเราจะสามารถคีบเกสรตัวผู้มาได้ในปริมาณที่มากแล้วก็ทำให้ผสมได้ไวค่ะซึ่งก็แล้วแต่สไตล์แล้วก็ความถนัดของแต่ละคนด้วยนะคะและช่วงเวลาที่เหมาะสมในการผสมเกสรที่สุดก็คือช่วงเช้าเพราะดอกพวกแมมมิลาเรียเขาจะบานในตอนเช้านะคะและเอ็มก็จะตื่นมาผสมเกสร5ต้นนี้เข้าด้วยกันค่ะผสมวนไปนะคะทุกๆวันเลยจนเขาติดฝักเมล็ดได้ค่ะผ่านไปประมาณ2อาทิตย์เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าน้องขนแมวเนี่ยหยุดการให้ดอกไปเลยนะคะแล้วก็จะไปผลิตเป็นเมล็ดแบบนี้ค่ะก็คือจะเป็นฝักแบบนี้แปลว่าเราผสมได้สำเร็จแล้วนะคะ ผ่านไป1 เดือนครึ่งแล้วจะสังเกตเห็นว่าต้นเนี้ยติดฝักเมล็ดมานานแล้วแต่ว่าเมล็ดเขายังไม่สุกเลยนะคะเมื่อเทียบกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันที่ฝักเมล็ดแก่แล้วก็พร้อมเก็บแล้วอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นเป็นฝักอ่อนนะที่เอ็มลองแหวกดูแล้วก็เขาก็หลุดออกมาเลยเดี๋ยวลองเปิดดูให้นะว่าข้างในเป็นยังไงค่ะ ซึ่งด้านในเนี่ยก็มีเมล็ดอยู่เป็นจำนวนมากเลย ถ้าหากใครต้องการที่จะนำไปเพาะแนะนำว่าเพาะรวมกับฝักที่แก่แล้วจะดีกว่าค่ะ ในกรณีที่เขาไม่สามารถเพาะขึ้นนะคะก็จะได้ไม่เปลืองวัสดุเพาะนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจอในลักษณะนี้เขาคือกลีบดอกนะคะที่ไม่ผ่านการผสมเกสรก็จะแห้งไปแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือลักษณะของฝักเมล็ดแมมมิลาเรียขนแมวเมื่อสุกแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูช็อกกิ้งพิงค์แบบนี้เพื่อนๆสามารถเก็บแล้วนำไปเพาะได้เลยนะคะ
เมื่อแกะออกดูจะพบว่าภายในเมล็ดประกอบไปด้วยเมือกใสๆแบบนี้นะคะ ให้นำไปล้างน้ำออกให้สะอาด เหลือแต่เมล็ดถึงจะนำไปเพาะได้ค่ะ ซึ่งเมล็ดเขาเนี่ยจะมีในทุกๆอนูเลยนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ตรงบริเวณขั้วค่ะ ยังไงเราก็นำมาเพาะด้วยก็ได้นะคะ ส่วนวิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนที่จะนำไปล้างเนี่ยเอ็มจะใช้วิธีการคัดเอาแต่เมล็ดออกก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราล้างเนี่ยมันจะได้สะดวกขึ้น เราก็แค่ดันให้เมือกเนี่ยลอดบริเวณตะแกรงออกไปเหลือแต่เพียงเมล็ดแล้วก็กรองเอาเศษสิ่งสกปรกหรือว่าส่วนเปลือกทิ้งออกไปก่อนนะคะ และถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีการเพาะเมล็ดนะคะเอ็มได้ทำคลิปสอนเพาะเมล็ดไว้แล้วมีเทคนิคดีๆเพิ่มเปอร์เซ็นต์การงอกของเมล็ดได้ด้วยนะคะยังไงก็สามารถกดเข้าไปดูในลิงก์การ์ดด้านบนนี้ได้เลยค่ะ นำมาล้างให้สะอาดนะคะ โดยวิธีการก็คือใช้นิ้วโป้งดันแล้วก็ถูเมล็ดไปกับตะแกรงนะคะ เพื่อที่ให้เมือกเนี่ยลอดลงไปใต้ตะแกรงเมล็ดจะสะอาดได้ไวขึ้นค่ะ แต่ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ เมื่อล้างมาสักพักเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมือกที่เคยมีก็หมดไปแล้วนะคะก็อาจจะเหลือแค่กากชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยพอเราล้างเอาเมือกออกให้หมดแล้วเรานำไปผึ่งแดดให้เมล็ดแห้งเราค่อยมาคีบเอาเศษสิ่งสกปรกชิ้นใหญ่ๆออกไปค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วเอ็มก็นำไปผึ่งแดดประมาณ1-2ชั่วโมงนะคะเขาก็จะแห้งออกมาแบบนี้เราก็สามารถที่จะคีบเอาสิ่งสกปรกที่ยังหลงเหลืออยู่ออกไปได้ค่ะเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถตีเมล็ดที่เก็บสดเก็บใหม่นำไปเพาะด้วยตัวเองได้แล้วค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ในการผสมเกสรเล่นเองที่บ้านสนุกๆนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปของเอมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Sunlight Studio by AIM